ฮัลโหลสวัสดีวันนี้เป็นวันที่เราจะไปฉีดวัคซีนกันซึ่งสถานที่ที่อิมเซนทรัมมันไม่ได้อยู่แบบในพาร์เดอร์บอลเลยตรงมันต้องนั่งรถไฟไปที่เซาท์โคเทนซึ่งใช้เวลานั่งรถไฟประมาณ10 นาทีถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วอาการเป็นไงบ้างแล้วก็เขามีขั้นตอนอะไรบ้างที่นั่นโอเคจ้ะแม่ไปแล้วจ้าเจอกันบ๊ายบาย In Kürze erreichen wir Salzkotten. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts.ฉีดเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่หอบ้านโฮฟแล้วก็กำลังจะกลับพาราบอลเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนเป็นไงบ้างพอหลังฉีดเสร็จตอนนี้รู้สึกว่ามันตึงๆแขนอ่ะเดี๋ยวนะมาถูกทางไหมเคนว่าเดี๋ยวเราให้ฟังอีกทีตอนถึงบ้านเจอกันโอเค ก็นี่ขั้นตอนแรกนะคือเราไปที่สถานีใช่ปะคือด้วยความที่เราไม่เคยไปเมืองนั้นมาก่อนอะไปถึงลงจากรถไฟจะหาทางคือแบบเปิด Google Map แล้วนะแต่แบบมันข้ามไปอีกฝั่งยังไงหาทางข้ามไม่เจอ มองซ้ายมองขวาแล้วก็ไปเจอคุณลุงคนนึงเขาก็เหมือนแบบเขาถือร่มอยู่เขายืนแล้วเขาก็แบบทำท่ามองซ้ายมองขวาเขาก็เหมือนแบบคิดอยู่คนเดียวอะ นี่ก็เลยไปถามเขาไปถามแบบEntschuldigung ich wollte zum แล้วจังหวะนั้นอะหน้าหันไปเห็นป้ายที่เขียนว่า Im Zentrum ที่เราจะไปแล้วก็แบบฉันจะไม่ถามโง่ใช่ไหมฉันจะไม่แบบไม่ใช่แบบป้ายบอกทางแล้วฉันหาไม่เจอนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ถามเขาแบบไป Im Zentrum ไปทางไหนอะไรเงี้ยเขาก็ nice คน nice มากเขาเลยตอบมาว่าฉันก็กำลังหาทางไปเหมือนกันเหมือนเขาน่าจะมีเส้นทางในหัวแต่เขาแค่ไม่แน่ใจว่าต้องไปทางนี้ถูกไหมเขาเลยบอกว่างั้นเดินไปด้วยกันไหมเพราะว่ายังไงก็ไปทางเดียวกันอยู่แล้วก็เลยโอเคเราก็ไม่อะไรถ้าหลงทางก็ไม่อะไรเพราะว่าเหลือเวลามาก่อนระหว่างทางก็คุยกับคุณลุงคนนี้ขออนุญาตเรียกว่าคุณลุงคุยแบบจิปาถะอะไรเงี้ยเขาถามว่าฉีดไปเข็มแรกหรอแล้วก็ใช่แล้วเราก็ถามเขาแบบแล้วคุณฉีดหรือยังเขาบอกฉีดแล้วฉีดของไบโอเทคแต่ว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยแบบไม่มีอาการใดๆทั้งนั้นแล้วเขาเลยพูดว่าคือแบบบางทีเราก็เลยพูดว่าทำไมแบบดีจังมันเรื่องที่ดีอะไรเงี้ยที่แบบไม่ป่วยอะไรเลยเพราะว่าจากที่ฟังเพื่อนหลายๆคนมาคือเขาก็มีไข้กันแต่คนนี้เขาไม่เป็นไรเลยคือแบบสตรองมากเขาเลยพูดว่าฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าดีหรือเปล่าเหมือนแบบร่างกายเขาไม่มีปฏิกิริยากับวัคซีนหรอแล้วคือระหว่างทางเราคิดมาตลอดว่าคนนี้เขาจะไปอินเซนทรัมกับเราแต่ที่ไหนได้เขามาที่เนี่ยเขาจะมางานแต่งคือมันเป็นแค่ทางผ่านเฉยๆเขาแบบพอถึงอินเซนทรัมปุ๊บเขาบอกว่าโอเคงั้นก็ขอให้โชคดีนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินไปแล้วก็แบบเอาเป็นว่าลูกคนนี้เขา nice มากแบบชวนคุยตลอดทางแล้วก็แบบประทับใจมากวันนี้ฉันไม่รู้ทางฉันถามทางเขาแล้วเขาก็พาฉันไปพอถึงอินเซนทรัมปุ๊บคิวไม่ยาวเลยก็ไปต่อคิวแล้วก็ไปถามตรงจุดแรกที่เขาแบบจะมีให้ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็วัดไข้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สแกนบาร์โค้ดซึ่งบาร์โค้ดก็คือได้มาจากในเมลตอนจองคิวก็ถามว่าแบบเนี่ยยังไม่ถึงเวลานัดอะแต่ว่านั่นเลยได้ไหมเขาบอกก็ลองดูสุดท้ายก็ได้ก็ดีก็ไม่ต้องรอพอถึงตรงนั้นเสร็จเขาก็ให้เราไปนั่งรอแป๊บหนึ่งพอไปหาเจ้าหน้าที่ด่านแรกเขาก็จะขอดูประกันของเราบัตรประกันแล้วก็แบบ ID การ์ดอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พาสปอร์ตใช่ปะแล้วจริงๆเราอุตส่าห์ปริ้นอันเนี้ยมาจากบ้านเขาแบบในเมลมันเขียนว่า
กรอกไอตัวเนี้ยมาล่วงหน้ามาสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีเพราะว่าเขาจะแจกให้ตรงนั้นเพราะว่าพอเขาเช็คแบบประวัติเราจากบัตรไอ้นี่ใช่ physician ห้องอะมันก็จะมีข้อมูลของเรานะอยู่แล้วเขาก็ปริ้นออกมาทีนี้พอเสร็จตรงนั้นก็เดินไปที่เซกชันต่อไปพอเดินไปถึงเซกชันต่อไปปุ๊บเขาก็จะให้เราไปนั่งกรอกเอกสารนั้นๆก่อนที่เราเพิ่งได้มาจากด่านแรกแล้วแบบคือเขาจะมีเจ้าหน้าที่คุมตลอดเลยทุกด่านสมมติว่าถ้ามีคนต่างชาติไปนั่งเขียนแล้วเขาแบบดูใช้เวลานานอะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็แบบเดินไปถามแบบต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมให้แปลให้ไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยการเทคแคร์ของเขาดีอะแล้วก็แบบทุกคนดู nice พูดด้วยน้ำเสียงที่ nice อะคือแบบ nice มากพอกรอกเสร็จเราก็เดินไปหาหมอตามโต๊ะย้ำว่าหมอตามโต๊ะคือมันจะมีโต๊ะเรียงกันอะแล้วหมอก็คือแบบยืนประจำโต๊ะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเอกสารหน้านึงที่เขาต้องการลายเซ็นหมอแล้วหมอก็จะถามว่าแบบมีคำถามอะไรไหมแล้วพอหมอเซ็นเสร็จเขาจะให้เราเดินไปตรงสถานีต่อไปแล้วก็จะไปเจอคนอีกแล้วเขาถามเราว่ามี inf ausweis ไหมเราก็บอกว่าเราไม่มีเราก็ตอบแบบชัดเจนเลยแล้วก็ทำหน้าแบบไม่รู้อีหน่วยนี่แบบไม่มีแล้วเขาก็เหมือนแบบทำหน้าแบบเหนื่อยๆไม่รู้คิดเองไหมนะเขาทำหน้าแบบเหนื่อยๆเขาอ๋อโอเคงั้นเดินตรงไปเลยเขาบอกว่าแบบให้ตามเจ้าหน้าที่ไปก็เดินตามไปเขาพาเราไปนั่งรอที่ห้องนึงเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะพอเจ้าหน้าที่เข้ามาใช่ปะเขาก็อย่างแรกที่เขาถามเลยก็คือถนัดภาษาเยอรมันหรือภาษาอังกฤษมากกว่าแล้วก็ตอบไปว่าแบบเยอรมันแล้วเขาโอ้ say good แล้วเขาก็ถามว่าคุณมี inf ausweis ไหมแล้วก็แบบไม่มีนะเพราะว่าอะไรรู้ปะในเมลอะเขาแค่บอกว่าให้เอา inf ausweis มา wenn vorhanden ซึ่งเราไม่มีแล้วเราไม่คิดว่าต้องไปซื้อเองก็คิดว่าจะมาได้ที่นี่เขาเลยพูดว่าวันเนี้ยก็แบบgibt es ganz viele Enttäuschungen อะไรเงี้ยเพราะเหมือนมีหลายคนที่เขาไม่มีแล้วจริงๆอ่ะ inf ausweis อะเราสามารถไปซื้อเองได้ย้ำว่าซื้อเองได้ที่ apotheker เราก็แบบโอ้ my god จริงเหรอเนี่ยเราก็โอเคแล้วก็เลยถามว่าถ้ามาครั้งหน้าแบบเขาจะแต้มให้ไหมเพราะว่าเราฉีดไปแล้วเข็มนึงแล้วครั้งหน้าคือเข็ม2เขาตอบว่าถ้าเอามาครั้งหน้าก็จะแต้มให้ทั้ง2ครั้งเลยทีนี้พอถามมาอะไรเสร็จเขาถามว่าแบบเขียนด้วยมือข้างไหนแล้วก็ตอบว่าด้วยข้างขวางั้นเขาฉีดข้างซ้ายละกันเขาก็ฉีดข้างซ้ายให้เราแล้วแบบตอนฉีดอะเราพยายามไม่โฟกัสที่แขนแล้วก็เลยมองไปที่ผนังพยายามนึกถึงสิ่งอื่นแล้วเขาก็ฉีดแบบไม่เจ็บนะคือมันก็รู้สึกแหละว่ามีอะไรจึกเข้าไปแต่ว่าเขาไม่ได้ฉีดแรง แล้วพอฉีดเสร็จแล้วก็แบบ อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วเขาก็คงได้ยินเขาแบบมันไม่ได้ร้ายแรงแล้วเราก็เลยพูดว่าฉันอะไม่ได้ฉีดวัคซีนมานานแล้วเขาก็เลยถามว่าตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมแล้วก็แบบใช่แล้วก็ล่าสุดอะเราฉีดไปเมื่อ30 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยตอนมาเยอรมันครั้งแรกแล้วเขาถามแบบไม่มี inf ausweis หรอเพราะว่า inf ausweis ที่เขาต้องการมันเป็นแบบ national นะอะไรเงี้ยหมายถึงแบบมันเป็นแบบ universal นะที่เป็นใบเหลืองแล้วก็ไม่นะเราไม่มีนั่นแหละพอเสร็จตรงนั้นเขาก็บอกว่าให้ไปรอดูอาการ15 นาทีแล้วหลังจากนั้นค่อยไปอัปเดตได้เราฉีดเสร็จตอนประมาณ6 โมงเป๊ะเลยแล้วก็ต้องรอถึง6 โมง 15 นาทีเนาะแต่จริงๆป้าไม่มีบางคนแบบขี้โกงอะเพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีใครเช็คอยู่แล้วมันต้องแบบมีความรับผิดชอบแบบเช็คเวลาตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนหนึ่งมาทีหลังเราอีกไปนั่งแล้วก็แบบเห็นคนลุกเยอะๆก็ลุกไปเลยไม่ครบ15 นาทีด้วยแล้วแบบโอเคเธอไม่มีอาการอะไรเนาะดีพอรอ15 นาทีเสร็จก็ต้องไปอัปเดตอย่างที่เขาบอกมันก็จะเป็นแบบเป็นตู้อะไรเงี้ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เราก็แค่เอาเอกสารไอ้พวกเนี้ยก็ยื่นให้เขาพร้อมกับบัตรประกันแล้วเขาก็จะให้ไอ้ตัวนี้มาเป็นเหมือนไปใช้ในกล้องหรือเปล่าว่าแบบเราฉีดวัคซีนแล้วนะอะไรประมาณนี้เปิดข้ามมาหนึ่งหน้าใช่
หลังจากนั้นเราก็สามารถเดินออกได้ แล้วก็จบขั้นตอนการฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อย คนไม่เยอะนะ คนไม่พุ่นพ่านพุ่งพ่านพุดพ่านพูดพ่านมันคือคำว่าอะไรนะ คนไม่พุ่นพ่านปะเอาเป็นว่ามันคนไม่เยอะเลย แล้วก็รอไม่นาน เขาทำค่อนข้างเร็วแต่ว่าแบบมีสเต็ปเยอะหน่อย ซึ่งสเต็ปที่เยอะอะไม่ได้ถือว่าแย่ถือว่าดี มันดูเป็นระบบระเบียบดี หลังจากนั้นก็เย้พอฉีดเสร็จใช่ป่ะตอนที่เราดูอาการรู้สึกว่าแขนมันดูตึงๆไม่รู้ว่าแบบคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็หวังว่าฉันจะไม่เป็นอะไรนะเหมือนอย่างคุณลุงคนนั้นที่เขาไม่มีอาการอะไรเลยแล้วเขาก็บอกว่าสมมติว่าทำแรกฉีดของ BioNTech เข็ม2ก็ต้องฉีดของ BioNTech เหมือนกันห้ามข้ามแบบบริษัทต้องแบบใช้ยี่ห้อเดียวกันอะซึ่งของเราอะที่เนี่ยเขามี BioNTech ให้ก็เลยได้ฉีด BioNTech กินเชอร์รี่ต่อไม่ทันแล้วบ๊ายบาย